สบายเลยนะครับสำหรับเจ้าเรือลำนี้โมต่อไปเราจะไปเล่นออนไลน์กันดูซิว่ามันจะดีหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยว่ามันจะดีไหมทำเลยเอาคนไทยรู้ดิคาดว่าน่าจะดี
ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เราจะมาดูสเต็ปกันนะความแข็งแกร่ง